ทานคือไม่ต้องทำอะไรมาขออย่างเดียวแล้วก็เรียกคนไทยซึ่งคนไทยปลื้มมากเลยเรียกผู้ชายว่ามหาราชามหาราชาเรียกผู้หญิงว่ามหาราณีมหาราณีผู้ยิ่งใหญ่ผู้ปกครองแผ่นดินเลยไหมยิ่งใหญ่ไหมแล้วก็เรียกผู้ที่มีลักษณะภูมิฐานว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์เพราะนั้นคำว่าอาจารย์ก็มาจากอินเดียเหมือนกันแล้วคนอินเดียก็เลยสอนลูกหลานว่าเกิดมาเป็นขอทานง่ายสุดเพราะคนไทยใจดีไปขอญี่ปุ่นขอฝรั่งเขาไม่ให้นะครับเนื่องจากเห็นเนื้อตัวสกปรกปุ๊บคนไทยเนี่ยเจอเด็กๆวิ่งเข้ามาผมลุงตุงนังเลยเนาะเราอดไม่ได้ก็ให้สตางค์ครั้งหนึ่งที่ลุงไปดำรงชีวิตอยู่ที่ขยาก็จะมีลูกน้องเนี่ยประมาณเกือบ20 คนเนาะสิบกว่าคนเนี่ยเต็มเลยเวลาขึ้นรถ2 แถวนี่มันไปกันเป็นครัวเลยนะเป็นเหล่าขอทานทั้งหลายลุงก็จะให้ตะตังไว้ใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆพอเราซื้อแชมพูให้ไปนะบอกพรุ่งนี้ไปสระผมนะปรากฏมันไม่สระอาทิตย์หนึ่งก็ไม่สระให้ตะตังบอกเอาไปสระผมไปอาบน้ำให้เรียบร้อยเขาก็ไม่ทำสิ่งที่เราได้รับกลับมาคือเด็กถามลุงว่าเป็นขอทานสระผมได้ไงเนื้อตัวสะอาดได้ไงมันไม่สมกับเป็นขอทานขอทานมันต้องมีเครื่องแบบเนี้ยเก่าๆเน่าๆเกอะเด็กเนี่ยหัวอีลุงตุงนังเลยขี้มูกไหลเนี่ยมันถึงได้เป็นขอทานนี่คือวิธีการคิดของคนอินเดียนะครับคราวนี้อินเดียนี่เป็นต้นกำเนิดแห่งสัพพวิชาทั้งหลายเลยนะครับซึ่งเมื่อก่อนเป็นพันๆปีที่แล้วเนี่ยในสยามประเทศเนี่ยเราก็ได้ความรู้จากคนอินเดียมามากมายโดยเฉพาะการสืบเรื่องเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนานะครับอย่างเช่นเรื่องเท้าจัตุโลกบาลทั้ง4ก็มาจากอินเดียนะครับเขาเชื่อว่าเท้าทัตตรสนะครับก็คือใครคือคนที่ดูแลพวกเกี่ยวกับคนทันนักดนตรีทั้งหลายเขาว่าเป็นบุตรของฤาษีนะครับตรงกับในเมืองไทยที่มาเป็นบุตรฤาษีแล้วก็มีฤาษีมานะเป็นพันปีที่แล้วตรงกับสมัยทวารวดีก็คือพระนางจามเทวีนะครับพระนางจามเทวีจริงๆเป็นคนทางภาคกลางเนาะอยู่น่าจะเป็นเมืองลพบุรีนี่มาตั้งทีหลังนะมาตั้งชื่อเมืองทีหลังนะครับถูกฤาษีที่เป็นเพื่อนกับพ่อของพระนางจามเนี่ยสนิทกันเอาไปชุบเลี้ยงนะครับชื่อว่าฤาษีวาสุเทพก็อัญเชิญพระนางจามเทวีเนี่ยไปก่อตั้งเมืองทางภาคเหนือนะครับจนไปสร้างสิ่งสำคัญในศาสนาพุทธทั้งหมด 84,000 แห่งทั่วราชอาณาจักรล้านนาเลยย้อนกลับไป 1,200 ปีที่แล้วยิ่งใหญ่มากนะเพราะการเดินทางเป็นไงลำบากพระนางจามเทวีเนี่ยก็มีพระราชโอรส2 พระองค์แล้วก็เอาไพร่พลไปจำนวน100,000 คนปรากฏว่าต้องการไปเผยแพร่เกี่ยวกับวัฒนธรรมทางภาคกลางแต่ปรากฏว่าพอไปเห็นวัฒนธรรมทางภาคเหนือแล้วมันยิ่งใหญ่มากจนเกิดก่อวิธีการสร้างพระเกิดก่อการสร้างเจดีย์ที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะพระนางจามคือมีขอบคิ้วสี่เหลี่ยม3 ชั้นก็จะแบ่งเป็นโลกสวรรค์มนุษย์บาดาลพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นทุกอย่างในการก่อสร้างทางศิลปะเป็นไงต้องมีความหมายหมดนะครับกลับมาถึงท้าววิรุฬ6ก็คือดูแลพวกกุมพันเนาะร่างกายเหมือนตัวหม้อนะครับกุมพันกุมพันพันธะนี่ก็คืออันทะนี่เองนะครับเพราะนั้นยักษ์พวกนี้จึงมีพุงใหญ่นะครับแล้วดูแลก็คือราศีกุมนะครับท้าววิรุฬปักษ์มีตัวใหญ่มากเลยนะครับมีบ้านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพวกเท้าจัตุโลกบาลทั้ง4เนี่ยมีบ้านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับพื้นที่เท่ากันรวมแล้วประมาณ 1,000 โยชน์นะครับใหญ่มากเลยเพราะเนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นไงตัวใหญ่มากเลยนะครับคราวนี้มาถึงเกี่ยวกับเรื่องเทมสีต่างๆนะครับซึ่งเกี่ยวพันสำหรับปีนี้เนื่องจากว่านักดูดวงทั้งหลายนะครับไม่ว่าไพ่ทาโร่อะไรก็ตามเนี่ยมันมีวิธีการคิดมาสอนมาคล้ายๆกันวิธีการดูดวงเหมือนกันมันเริ่มต้นจากที่พระพุทธเจ้าครับได้เอาผลอะไรเนาะมาวางไว้บนฝ่ามือฝรั่งตกใจมากเลยนะย้อนกลับไป 2,600 กว่าปีที่แล้วพระพุทธเจ้ารู้เลยว่าโลกมนุษย์มัน
กลมฝรั่งเนี่ยย้อนกลับไป4 ปีที่แล้วยังเชื่อ400 ปีที่แล้วยังเชื่อว่าโลกมันแบนเห็นไหมบางประเทศบางนิกายที่เชื่อว่าโลกมันแบนมีเส้นสุดขอบโลกแต่พระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วว่าโลกมันกลมเพราะนั้นจึงเอาผลมะขามป้อมอินเดียในลูกใหญ่มากนะวางบนฝ่ามือแล้วก็บอกว่าสันฐานโลกเราเหมือนมะขามป้อมบนฝ่ามือมันไม่ได้กลมดิกมันกลมและเบี้ยวนิดๆนะครับเพราะนั้นเป็นที่มาของเรื่องแรงแม่เหล็กเนื่องจากพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียนเรื่องเกี่ยวกับการปกครองการต่อสู้กฎหมายเรียนเรื่องชีววิทยาเรียนเรื่องจิตวิทยาเยอะแยะเลยนะครับทำให้มีความรู้มากมายจนเป็นศาสดาองค์เดียวของโลกนะครับที่ทำไมไม่ให้เชื่อว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นโดยพระเจ้าแต่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเพราะนั้นจึงใช้คำว่าธรรมะหมายถึงธรรมชาติเพราะนั้นพระพุทธเจ้าอย่างในคลิปต่างๆที่ลุงเคยเล่าไปแล้วนะที่คนถามว่าสวรรค์ของพระพุทธเจ้าเป็นไงพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าสวรรค์ของพระพุทธองค์เป็นสีแดงงานเขียนลายไทยทั้งหลายจึงมีสวรรค์เป็นสีแดงอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคนที่เรียนศิลปะครับทันทีที่เรามีความรู้เรื่องนี้สามารถออกแบบเสื้อผ้าหน้าผมได้นะครับส่วนองค์พระวิษณุของโรงเรียนพ่อช่างนะครับจะมี2 องค์หนึ่งองค์แรกเนาะถ้าเราเข้าในโรงเรียนพ่อช่างเนี่ยจะอยู่ประตูทางซ้ายมือนั่นคือองค์ที่1นะครับอะไรเนาะจะเป็นรูปดอกไม้ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นสกุลศิลปะต่างๆนะครับแต่ละประเทศความเชื่อจึงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเท้าจัตุโลกบาลทั้ง4ไทยจีนญี่ปุ่นอินโดนีเซียเขมรอินเดียเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันอยู่ที่เสื้อผ้าหน้าผมในการออกแบบเป็นความเชื่อแต่เขาจะมีเขาเรียกว่าลักษณะพิเศษที่เรียกว่าเหมือนโงเห้งเนี่ยเนาะหน้าตาต้องอย่างนั้นขมึงขึงขังตัวอ้วนบางคนตัวใหญ่สูงมากเลยยิ่งกว่ามนุษย์3 เท่าอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นความเชื่อเรื่องนี้มันต้องมาใช้อิงในการทำงานศิลปะด้วยนะครับคราวนี้หลายคนตอนนี้คงเล่นงานศิลปะมันก้าวข้ามไปอีกอย่างหนึ่งแล้วนะไม่ได้เป็นการเขียนรูปด้วยบนเฟรมแล้วไม่เป็นการเขียนรูปด้วยบนกระดาษแล้วนะครับเขาเขียนรูปแบบระบบดิจิตอลแล้วเอาไปแลกเงินคริปโตเพราะนั้นก็ฝากนักเรียนศิลปะโดยเฉพาะรุ่นลุงเนี่ยล้าสมัยแล้วไม่ทันเรื่องเงินคริปโตแล้วก็อาจจะไม่ได้สนใจมาตั้งแต่ต้นแม้กระทั่งเรื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหลายนะครับก็เป็นรุ่นแมนนวลซึ่งล้าสมัยเนาะก็มีความรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆลุงก็จะมาเล่าให้ฟังสำหรับการออกแบบสีนะครับรู้หรือยังมันถูกวิเคราะห์มาโดยนักเรียนศิลปะล่วงหน้าไว้2 ปีเพราะฉะนั้นเทรนสีปีนี้นับตั้งแต่วันที่1 มกราถึง31 ธันวานะครับเทรนสีโลกคือเขาเชื่อว่าเนาะทำไมต้องรู้เรื่องนี้มันไปเกี่ยวข้องกับการออกแบบเสื้อผ้าออกแบบรถออกแบบสิ่งก่อสร้างออกแบบเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆให้คนมีรสนิยมเหมือนกันนะครับสำหรับเทรนปีนี้คือสีเหลืองแต่ไม่ใช่เหลืองอ๋อยนะเป็นเหลืองเข้มนะครับคล้ายๆผลมะม่วงสุกรู้จักผลมะม่วงสุกไหมมันเขียวออกทองๆนะครับมันสร้างให้เกิดความมั่นใจเกิดพลังขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสีเหลืองเนี่ยเขาก็สร้างเรื่องราวเป็นตำนานทำให้คนเชื่อเหมือนกันนะครับอีกสีหนึ่งคือสีเขียวนะครับก็ไม่ใช่สีเขียวที่เอาเหลืองกับน้ำเงินผสมธรรมดาแต่เป็นเขียวสะท้อนแสงเพื่อให้เกิดความรู้สึกเรื่องใหม่กับเรื่องเก่าเรื่องเทคโนโลยีกับเรื่องโบราณมาผสมผสานกันได้มีเหลืองเข้มนะครับคล้ายๆกับเยลโล่โอ๊กเลยแต่ไม่ถึงกับโอ๊กเนาะแล้วก็มีสีชมพูแต่ชมพูไม่ใช่ชมพูจากแดงผสมขาวนะเป็นชมพูม่วงเห็นไหมมันคลาสสิกขึ้นเพราะนั้นสีเทรนแต่ละปีเนี่ยถูกออกแบบแล้วก็วิจัยโดยนักเรียนศิลปะแล้วก็เป็นผู้กำหนดผลิตภัณฑ์อาหารฉลากเครื่องแบบสีรถของใช้ต่างๆมากมายนะครับอีกสีสุดท้ายก็คือสีม่วงแต่ไม่ใช่ม่วงที่เป็นม่วงน้ำเงินผสมแดงเป็นม่วงโรสแมดเดอร์เป็นม่วงกุหลาบเพราะนั้นมันเป็นสีเทรนที่พิเศษขึ้นไม่ใช่สีธรรมดาแล้วสำหรับสีม่วงนะครับเขาเชื่อว่าเป็นกลุ่มที่
ให้เกิดความรู้สึกทางด้านสร้างสรรค์แต่ม่วงถ้าจะสวยจริงๆเขาว่าเนาะนอกจากม่วงกุหลาบแล้วจะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มเข้ามาอีกแล้วทำให้เกิดความรู้สึกเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นข้าราชการเมืองไทยจึงมีเสื้อผ้าสีกากีหรือสีน้ำตาลนะครับหมายถึงดินหมายถึงผู้ที่ติดดินนั่นเองนะครับส่วนสีชมพูอมม่วงหมายถึงจิตใจดีรู้สึกมีความบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าคนที่เข้าวัดอีกหน่อยอาจจะไม่เป็นสีขาวแล้วอาจจะเป็นสีชมพูอมม่วงอ่อนๆแล้วครับแล้วก็จะเป็นสีแห่งสมัยใหม่สีแห่งการขับเคลื่อนเขาว่าเนาะเพราะฉะนั้นเราลองดูเทรนด์รถลองดูวิธีการผลิตเสื้อผ้านะครับสำหรับสีเขียวก็หมายถึงเรื่องภูมิปัญญานะครับแล้วสีฟ้าไม่ใช่สีฟ้าธรรมดาเนาะเป็นสีฟ้าอมสีน้ำทะเลนะครับไม่ใช่เซราลีนแล้วเพราะฉะนั้นสีเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกเรื่องรสนิยมแต่ละปีแต่ละสมัยวิธีการคิดถูกออกแบบล่วงหน้า2ปีทั้งสิ้นนะครับสำหรับเทรนสีปีนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านศิลปะซึ่งเราจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้หรือไปทำอย่างอื่นที่มันฉีกแนวไปก็ได้เพราะฉะนั้นงานศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องการวิเคราะห์นะครับแล้วก็เป็นด้านจิตวิทยาล้วนๆศิลปะบางทีทำไมไม่ต้องรู้ก็ได้อะไรมันลึกซึ้งไม่ต้องรู้ก็ได้เพียงแต่ให้มีความรู้สึกกับงานศิลปะได้เพราะนั้นระบบการเขียนสีน้ำอีกหน่อยอาจจะค่อยๆหายไป